วัยรุ่นจินตนาการดูนะ สมมุติว่าคุณอุตส่าห์สร้างประวัติศาสตร์ระดับโลกเดินขึ้นไปรับรางวัลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตบนเวทีออสการ์กำลังจะอ้าปากขอบคุณแม่แต่จู่ๆโดนวงดนตรีเล่นเพลงตัดหน้ากลบเสียงมิดแถมโดนสับสวิตช์จัดเข้าโฆษณาเฉยเลยคุณพระช่วยนึกว่าประกวดร้องเพลงแล้วโดนกดกริ่งตกรอบแต่นี่คือเวทีระดับโลกนะเว้ยเกิดอะไรขึ้นกับสปิริตฮอลลีวูดสวัสดีครับวัยรุ่นฮอลลีวูดและชาวด้อมทุกท่านวันนี้เราจะมาขยี้ประเด็นร้อนระดับโลกที่ทำเอาโซเชียลแทบแตกกับงานประกาศผลรางวัลออสการ์ Academy Awards ครั้งที่ 98 เมื่อวันอาทิตย์ที่ 15 มีนาคม 2026 ที่เพิ่งผ่านมาณ Dolby Theater ลอสแอนเจลิสงานนี้รับหน้าที่พิธีกรโดยคุณลุงโคนันโอไบรอันเป็นปีที่ 2 ติดต่อกันเปิดรายการมาอย่างหล่อเลยครับลุงโคนันแกบอกว่างานปีนี้คือการเฉลิมฉลองศิลปะระดับโลกและความทรหดอดทนหรือ resilience ซึ่งในฝั่งของภาพยนตร์กระแสหลักก็ยิ่งใหญ่ตามคาดครับเรื่อง One Battle After Another กวาดไป 6 รางวัลรวดรวมถึงภาพยนตร์และผู้กำกับยอดเยี่ยมส่วน Sinners ก็ซิลไป 4 รางวัลโดย Michael B. Jordan คว้านักแสดงนำชายยอดเยี่ยมไปครองแต่ไฮไลท์ที่ทำให้คนพูดถึงกันทั้งบ้านทั้งเมืองไม่ใช่เรื่องพวกนี้ครับแต่มันคือปรากฏการณ์ตบหัวกลางศาลาแล้วลากไปหลังเวทีของทีมงานแอนิเมชันลูกครึ่งเอเชียสุดปังอย่าง K-pop Demon Hunters ก่อนจะไปถึงดราม่าขอเล่าความขิงของเรื่องนี้ก่อน K-pop Demon Hunters เป็นแอนิเมชันร่วมสร้างระหว่าง Sony Pictures Animation กับ Netflix เรื่องราวของเกิร์ลกรุ๊ปเกาหลีที่ต้องออกล่าปีศาจบอกเลยว่าปังไม่ไหวสถิตินี้ระดับทำลายล้างทะลุ500 ล้านวิวบน Netflix ไวที่สุดในประวัติศาสตร์ความเจ๋งคือก่อนหน้านี้เพิ่งไปปาดหน้าเค้กชนะซูโทเปีย2จากค่ายดิสนีย์บนเวที Annie Awards มาแล้วพอมาเวทีออสการ์ก็คว้าหมวดภาพยนตร์แอนิเมชันยอดเยี่ยมเอาชนะทั้งอาโคเอลิโอและซูโทเปีย2ไปแบบสวยๆผู้กำกับแม็กกี้คังและโปรดิวเซอร์มิเชล L.M. หวองสร้างประวัติศาสตร์ให้ชาวเชื้อสายเกาหลีใต้ศูนย์ทรพจน์ของแม็กกี้คือทัชใจมากเธอบอกว่ารางวัลนี้มอบแด่ประเทศเกาหลีและชาวเกาหลีทุกหนแห่งเป็นการประกาศศักดาว่าเอเชียมาแล้วจ้าทีนี้มาถึงหัวใจของดราม่ารางวัลเพลงประกอบดั้งเดิมยอดเยี่ยม Best Original Song ตกเป็นของเพลง Golden ที่ร้องโดยวงเกิร์ลกรุ๊ปสมมุติในเรื่องชื่อ Huntrixความพีคคือนี่คือเพลงแรกในประวัติศาสตร์ออสการ์ที่ชนะรางวัลนี้โดยมีผู้แต่งหรือ Credited Writers มากกว่า 4 คนทีมนี้มีทั้งหมด 7 คนและ 6 ใน 7 คือชาวเกาหลีใต้ครับวัยรุ่นนำทีมโดย EJ มาร์ค โซเนนบลิกคนอเมริกันคนเดียวในทีมโปรดิวเซอร์ยูหานและตัวพ่อแห่งวงการ K-pop อย่างเท็ดดี้พาร์คการแสดงสดบนเวทีคือขนลุกเอาเครื่องดนตรีเกาหลีมาผสมจังหวะ K-pop นักเต้นใส่ฮันบกประยุกต์เปลี่ยน Dolby Theater ให้กลายเป็นคอนเสิร์ต K-popดาราฮอลลีวูดนั่งโบกแท่งไฟสีขาวกันพรึบพรับซอฟต์พาวเวอร์เข้าแทรกซึมฝรั่งแบบเต็มสูบแต่นี่แหละครับจุดพีคอยู่ตรงนี้พอไลโอเนล ริชชี่ประกาศชื่อเพลง Golden ชนะทั้ง 7 คนเดินขึ้นเวทีด้วยน้ำตาอีแจเริ่มพูดเป็นคนแรกเธอเล่าว่าตอนเด็กๆโดนล้อที่ชอบ K-pop แต่วันนี้ทุกคนร้องเพลงภาษาเกาหลีเธอบอกว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องความสำเร็จแต่มันคือความทรหดอดทน resilience โอ้โหคำพูดกินใจสุดๆพออีแจพูดจบเธอก็ผายมือให้เพื่อนร่วมทีมยูฮานโปรดิวเซอร์หลักก้าวขึ้นมาที่ใหม่พร้อมหยิบโพยที่เตรียมมาอย่างดีเขาเพิ่งจะอ้าปากพูดประโยคแรกว่า I would like to thank ผมขอขอบคุณตึงวงออร์เคสตราสับคอร์ดตุ้มเล่นเพลงกลบเสียงดื้อๆเลยครับอีแจรีบยกมือส่งสัญญาณขอให้หยุดส่วนมาร์ค ซอนเนนบลิกถึงกับหลุดปากว่า Come on ด้วยความหงุดหงิดคนในฮอลล์เริ่มโห่ใส่การจัดรายการแต่ผู้กำกับรายการไม่สนจ้าซูมกล้องออกแล้วตัดเข้าโฆษณาทันทีปล่อยให้ตัวท็อปอย่างเท็ดดี้พาร์คและเพื่อนๆอีก3 คนเดินลงเวทีไปแบบไม่ได้พูดสักแอะหนังชีวิตจัดๆทางผู้จัดอ้างว่าแหมมันมีข้อจำกัดด้านเวลาต้องคุมเวลา45 วินาทีนะหูยข้ออ้างฟังขึ้นไหมมาดูสถิติที่แท้ทรูในงานคืนเดียวกันครับถ่ายภาพยอดเยี่ยม Sinners ผู้ชนะพูดไปเกือบ3 นาทีไม่มีดนตรีแทรกจ้ะปล่อยจอยสุดแต่งหน้ายอดเยี่ยม Frankenstein ผู้ชนะควานหาแว่นตาแถมเผลอหลุดคำหยาบจนโดนเซ็นเซอร์ก็ได้เวลาเต็มๆไม่โดนตัดแต่พอเป็นทีมแอนิเมชันและทีมเพลง Golden 7 คนชาวเอเชีย
ได้เวลาไม่ถึง 2 นาที ดนตรีกลบและตัดเข้าโฆษณาทันที ย้อนไปปี 2003 เอเดรียน โบรดี้พูดไป 5 นาที 36 วินาที ยังขอให้วงหยุดเล่นได้เลย แล้วที่บอกว่าไม่มีเวลาเนี่ยทีมงานดันจัดสรรเวลาไปให้พิธีกรเล่นมุกแซวทิโมธี ชาลาเมย์ให้เจน ลินช์ทำสเก็ตล้อเลียน YouTube แถมมีฉาก Reunion Devil Wears Prada อีก คือมีเวลาเล่นตลกขบขัน แต่ไม่มีเวลาให้คนสร้างประวัติศาสตร์ สิ่งนี้เรียกว่าอะไรครับ อคติแฝงและการเลือกปฏิบัติชัดๆ หลังเวทีนี่คือนักข่าวถอนหายใจเฮือกด้วยความช็อกอีแจต้องมาให้สัมภาษณ์ขอบคุณนักร้องร่วมอย่างเรอิอามิกับออเรนูนาที่หลังไมค์ส่วนยูฮันก็ต้องมาสารต่อประโยคที่ถูกตัดทิ้งเพื่อขอบคุณครอบครัวและคุณเท็ดดี้พาร์คตรงห้องแถลงข่าวในโซเชียลโดยเฉพาะแพลตฟอร์ม X Twitter เดือดเป็นไฟลามทุ่งชาวเน็ตด่าเปิลว่าหยาบคายน่าละอายชั่วร้ายบางคนบอกว่าเลิกตัดบทผู้ชนะเพื่อเอาเวลาไปเล่นมุกฝึดๆสักทีสื่อใหญ่อย่าง The Times of India พาดหัวเลยว่าออสการ์โดนสับเละว่าเหยียดเชื้อชาติและไม่ให้ความเคารพสถานีโทรทัศน์ในเกาหลีใต้ก็ตัดพ้อว่าน่าเศร้ามากที่ผู้ชนะไม่ได้พูดสรุปเลยนะวัยรุ่นปรากฏการณ์ออสการ์ 98 ครั้งนี้มันลอกคราบความย้อนแย้งของฮอลลีวูดออกมาให้เห็นเต็มๆครับหน้าฉากคุณโคนันบอกเชิดชูความทรหดอดทนหรือ resilience แต่พอศิลปินหญิงเอเชียพูดคำว่า resilience ปุ๊บคุณกลับเปิดเพลงไล่เขาลงเวทีตลกร้ายไหมล่ะมันสะท้อนให้เห็นว่าโครงสร้างของฮอลลีวูดยังคงมองฝรั่งผิวขาวหรือดาราฮอลลีวูดเป็นจุดศูนย์กลางและมองผลงานจากเอเชียหรือแอนิเมชันเป็นพลเมืองชั้น 2การที่คนเอเชียถือแท่งไฟบุกยึดเวทีออสการ์อาจจะทำให้ระบบทุนนิยมตะวันตกเกิดอาการหนาวร้อนเลยต้องรีบตัดจบเพื่อดึงอำนาจการเล่าเรื่องกลับมาแต่ความจริงก็คือ K-POP Demon Hunters ได้ทุบทำลายกำแพงนั้นไปแล้วสถาบันออสการ์ต้องปรับปรุงตัวด่วนๆถ้ายังอยากถูกเรียกว่าเป็นเวทีระดับโลกจริงๆเลิกเห็นแก่ค่าโฆษณามากกว่าคุณค่าทางประวัติศาสตร์ของคนทำงานเถอะครับเป็นไงบ้างครับวัยรุ่นฮอลลีวูดคิดว่างานนี้ออสการ์ทำเกินไปไหมหรือว่าเป็นเรื่องปกติของรายการทีวีคอมเมนต์มาคุยกันเดือดๆด้านล่างเลยนะถ้าชอบคลิปเจาะลึกแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ช่อง iStyle CG ไว้ด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ